ผู้ใดกรรมอย่างใดย่อมได้รับกรรมนั้นแต่ว่าก่อนจะฟังกรรมเป็นกรรมที่ยากหลายแก้ได้ยากแต่ว่าพอดลงได้ผู้ใดเคยเคยมีลูกแล้วลูกยากมีลูกยากคือต้องสูญเสียบุตรตั้งแต่ยังเด็กกรรมที่ว่าบุคคลใดเคยมีลูกยากหรือว่าต้องสูญเสียบุตรตั้งแต่หรือว่าลูกตั้งแต่ยังเด็กเราจะมาเข้าเรื่องนี้การคำถามตัวนี้ขอน้อมพระรัตนตรัยคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์พระเถระนุเถระเอาและออกคุณโดยทั่วทั้งหลายที่เคยทำแท้งเคยมีลูกจะมีลูกของเขาแต่บ่มีจักเทื่อแต่ว่าเรามาฟังเรื่องนี้พร้อมกันเลยแต่ว่าคำถามเป็นถามว่าแก้กรรมมีลูกยากหรือต้องสูญเสียบุตรตั้งแต่ยังเด็กคืออะไรเกิดจากเร็วเกิดจากกรรมที่ตนเองได้ทำแท้งลูกหรือว่าทำได้ลูกของคนอื่นหรือว่าพากลูกของคนอื่นจากแม่จากมือทำให้คนอื่นต้องเสียลูกอันเป็นที่หักอันนี้กรรมตัวเองเคยได้ทำกรรมแทงลูกเคยแทงลูกแทงทำลายลูกคนอื่นทุกมือนี่มีลายมีลายจนกลายไปเหตุหลายเหตุให้ทุกคนทั้งหลายรักลูกของคนอื่นเห็นบ่ในโลกโซเชียลลงเฟซบุ๊กบางคนก็ลักพามนุษย์เอาลูกคนอื่นไปนอนวิบากแห่งกรรมตัวเองได้ลักเอาลูกคนอื่นได้ทำแท้งได้แล้วก็มีลูกยากจะใกล้ลูกของเขาก็บ่ได้อันนี้คือการต้นเหตุของการทำแท้งลูกหรือว่าทำลายลูกของคนอื่นก็เอาลูกเขามาเลี้ยงหรือไปตีลูกเขาไปให้ลูกเขาก็เอ็นให้ลูกมีลูกยากแต่ทำลายลูกของสัตว์แล้วอื่นเอาบางคนก็มีเอามาเลี้ยงเอาแมวมาเลี้ยงจากพ่อจากแม่แล้วใช้มาปฏิบัติที่ตัวเองเขาลูกตัวเองไปยังเสียอกเสียใจอันนี้คือการกระทำของตัวเองอันนี้ทำลายลูกของคนอื่นเสียลูกของคนที่ตัวเองฮักเห็นให้กรรมตัวเองได้กระทำบ่คิดหน้าคิดหลังทำลายลูกคนอื่นยังบ่พอคนอื่นเสียเอาลูกคนอื่นไปฆ่าแก่ลูกคนอื่นอันนี้ก็เป็นกรรมของตัวเองแต่ว่าการจะแก้กรรมแก้จังใดแก้กรรมคือพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าด้วยการเว้นจากเราจะงดเว้นจากการฆ่าปาณาติบาตบ่ฆ่าสัตว์ชีวิตตลอดชีวิตหรือบ่ฆ่าสัตว์ชีวิตเบื่องดบริโภคเนื้อสัตว์ทุก8 วันหรือคือกินเจตามโอกาสมันทำบุญปล่อยลูกปล่อยปลาไทยชีวิตโคเอาลูกโคมาแล้วปล่อยชีวิตสัตว์ลูกอ่อนทำบุญกับคนที่ท้องกำลังท้องหรือมูลนิธิกับเด็กหรือว่าเด็กกำพร้าทำบุญกับเด็กกำพร้าก็อ่อนทำบุญทำทานดูในโรงพยาบาลเด็กหรือมันสวดมนต์พระแผ่เมตตาทุกมื้ออันนี้ปวดทุกมื้ออันนี้มันจะส่งผลให้เราได้ผลดีๆคันเฮาบ่ได้ตามนี่
แน่นอนเฮาบ่สามารถจะแก้กรรมตัวนี้ได้เลยเนาะกรรมของเฮาแฮงหนักเข้าไปจิกๆเนาะเฮาต้องมาปฏิบัติตามนี้เนาะคือว่าบ่เข้าใจก็สอบถามกันเนาะอันนี้เอาเท่านี้ละเอายาวหลายบ่เข้าใจเนาะบ่จื้อหมดนะขออนุโมทนาบุญกุศลผู้ใดเข้ามาฟังจงมีความสุขความเจริญเนาะไปปฏิบัติเอาเนาะกันจะไกลผลจะแก้กรรมแก้เหตุก็มีเหตุมีผลเนาะแก้ปฏิบัติตามเอาก็อนุโมทนาบุญกุศลจงมาเกิดขึ้นไปปฏิบัติแล้วจงได้ผลทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ